อนนี้เรากำลังจะกลับแล้วตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกรุงเทพกันเนาะตอนนี้ก็เริ่มหิวน้ำนิดหน่อยอาจารย์ครับพี่แทนอ้าวนะแม็กเป็นไงบ้างอาจารย์ผมหิวน้ำมากเลยแม็กหิวน้ำขอน้ำหน่อยได้ไหมครับอุ้ยน้ำอยู่ไหนเนี่ยน้ำอยู่ไหนอุ้ยกันไกลไม่ใช่ไม่อยู่ไปไหนอ่ะนี่ไง